กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับบทเรียนต่อไปนะคะก็จะได้ฝึกฝนเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอีเมลแล้วก็แลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราจะต้องเกิดขึ้นเมื่อเราพบกับชาวต่างชาติอย่างไรก็ตามถ้าชาวต่างชาติอยากจะขอแลกเปลี่ยนคอนแทคที่มากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า WhatsApp หรือว่า Line ถ้าเราไม่สะดวกให้หรือว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นสายโซเชียลขนาดนั้นเราสามารถที่จะมีวิธีที่จะพูดกับชาวต่างชาติได้อย่างไรไปติดตามเหตุการณ์จำลองแล้วก็คำศัพท์ใน EP นี้ได้เลยค่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับ Good morning everybody. Hello everyone. My name is Joma Cordova and today you are going to learn the different vocabularies for the Thailand Biennale Korat 2021. Exchange. Get in touch. Later. Calling card. Techie. There's a lot of people tonight. Let's get in touch later. Here's my email address, john.silva@gmail.com. Thanks for this. This is my calling card. Do you have a line, Instagram or WhatsApp? Here's my QR code. I'm sorry, I'm not that techy, but here's my phone number, 0987654321. ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชมคลิปเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะคะคงจะได้รับความรู้กันแล้วก็สนุกสนานกันนะคะอย่าลืมเข้าไปฝึกฝนบทสนทนาแล้วก็คำศัพท์บ่อยๆนะคะการที่เราฝึกฝนบ่อยๆเราจะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ทันท่วงทีเวลาเจอชาวต่างชาติค่ะและใน EP ต่อไปนะคะจะเป็น EP ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือเมื่อชาวต่างชาติมาขอรหัส Wi-Fi เราจะพูดยังไงไปพบกับคำศัพท์แล้วก็สถานการณ์จำลองได้ใน EP ต่อไปได้เลยค่ะ